อ
สำหรับแมวตัวนี้ก็จะเป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ซึ่งวันนี้ก็มาอาบน้ำทำความสะอาดช่องหูสำหรับสกอตติชโฟลด์ตัวนี้ก็ตั้งแต่ตอนเด็กๆก็เคยอาบน้ำกันมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันในรอบ2 ปีซึ่งเขาก็ห่างหายไป2 ปีเว้นวรรคกันสำหรับความสัมพันธ์สำหรับแมวที่เคยอาบน้ำกันมาตั้งแต่เด็กก็ยังอาบน้ำได้ง่ายเหมือนเดิมสำหรับเรื่องของการทำความสะอาดช่องหูเขาจะมีภาวะของการเกาหูและก็เรื่องของขี้หูเยอะจากลักษณะขี้หูถ้าหากเรานำไปตรวจทางการส่องห้องแลบหรือว่ากล่องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นตัวไรในหูแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ทำการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบก็จะอนุมานได้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัวไรในหูมากกว่า 95% เนื่องจากตลอดระยะเวลา2 ปีที่ไม่ได้มาที่อันยองก็ไม่ได้มีการป้องกันด้วยวิธีการหยอดหลังหรือว่าวิธีการฉีดยาหรือว่าป้องกันพวกปรสิตเลยแม้กระทั่งการอาบน้ำก็ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ไม่ได้มาอันยองก็ไม่ได้อาบน้ำสำหรับวันนี้ก็มาอาบน้ำและความสัมพันธ์ของเรากับแมวก็ยังคงเหมือนเดิมก็ยังสามารถทำได้หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะไปหยอดยาป้องกันเห็บหมัดไรในช่องหูแล้วก็ทำการกระตุ้นวัคซีนเป็นวัคซีนไข้หัดหวัดแล้วก็วัคซีนตัวเลบีสำหรับวัคซีนลิวคีเมียอาจจะมีการตรวจเลือดก่อนการทำการฉีดวัคซีนสำหรับวันนี้ก็ทำวัคซีนไป2 ตัวก่อนทำวัคซีนก็เจ้าของก็ต้องการให้ทำการอาบน้ำบีขนเอาเศษขนที่หลุดร่วงหรือว่าหมดอายุออกไปสำหรับสกอตติชตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์มีความสมส่วนอายุของเขาปีนี้ก็จะเข้าประมาณปีที่3แล้วก็เต็มหนุ่มสำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นแมวตัวหนึ่งที่นิสัยดีโตขึ้นนิสัยไม่เปลี่ยนบางตัวจะมีภาวะของความก้าวร้าวได้ถึงแม้ว่าจะเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์ก็มีแรงขับของเรื่องของฮอร์โมนบางตัวก็มีความก้าวร้าวได้แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับทางคนอาบน้ำเนื่องจากเขาอาบน้ำตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยวัยเด็กก็อยู่ในช่วงเริ่มตั้งแต่2 เดือนมาอาบมาตลอดจนพอวัคซีนครบเขาก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวทำให้เราไม่ได้เจอกันสำหรับวันนี้เจอกันก็เป็นวันหนึ่งที่ดีใจที่ได้เจอเขาอีกครั้งเขาก็เป็นแมวที่เติบโตมาสมส่วนตามช่วงอายุช่วงวัยก็มีตัวความสมบูรณ์พันธุ์พอสมควรแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาโอเคสำหรับแมวเพศผู้ก็จะหน้ากรามใหญ่ๆหัวใหญ่ๆตาโตๆแบบนี้ก็สำหรับวันนี้ก็อาบน้ำแปรงขนเป่าแห้งเรียบร้อยดีก็ต่อจากนี้ก็ไปส่งให้หมอทำวัคซีนแล้วก็ป้อนยาถ่ายพยาธิลำไส้แล้วก็หยอดยาบริเวณหลังคอป้องกันเห็บหมัดต่อไปสำหรับท่านใดที่มีแมวก็อย่าลืมใส่ใจสุขภาพเรื่องความสะอาดองค์รวมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จากไปด้วยภาพน่ารักของน้องแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์เพศผู้อายุอยู่ในช่วงประมาณ 2-3 ปีนะคะสวัสดีค่ะ